วัสดีค่ะหน้าร้อนของไทยปีนี้เราขอหลบไปเที่ยวพักร้อนที่ประเทศที่เขาเป็นเกาะขนาดใหญ่มหึมาพอจะนึกออกใช่ไหมคะออสเตรเลียนั่นเองทะเลเขาสวยมากๆเลยนะไม่แพ้ที่ไทยเลยแต่ว่าเดือนมิถุนาถึงสิงหาของเขาที่เราไปเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะเพราะว่าเขาอยู่ซีกโลกใต้ภูมิอากาศมันก็จะสลับกับทางซีกโลกเหนือที่เลือกไปหน้าหนาวแบบนี้ก็อยากจะมีโอกาสได้สัมผัสแสงใต้ค่ะเราก็เลยไปตามหากันถึงเกาะทัสมาเนียเกาะทางใต้ของออสเตรเลียอีกทีหนึ่งด้วยเดี๋ยวดูซิว่าเราจะโชคดีกันไหมสำหรับทริปนี้นอกจากธรรมชาติอันสวยงามอุดมสมบูรณ์แล้วออสเตรเลียยังมีเมืองที่ใหญ่โตมีผู้คนใจดีน่ารักแล้วก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากนะคะเราได้ไปสัมผัสวัฒนธรรมอาหารมากมายนานาชนิดหาของอร่อยมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอีกเยอะแน่นอนสำหรับตอนแรกนะคะเราจะขอพาบินตรงจากกรุงเทพไปที่เมลเบิร์นแล้วก็เที่ยวเมลเบิร์นกัน1วันเต็มๆแถมยังไปสัมผัสประสบการณ์ที่เราว่า Exclusive Unseen มากๆนะกับการขี่จักรยานน้ำชมเมืองเมลเบิร์นจากแม่น้ำหลักของเขาเลยนะคะแม่น้ำยาราตามมาเที่ยวกันนะกับเมลเบิร์นครั้งแรกของเราค่ะก่อนจะเดินทางไปได้ก็อย่าลืมว่าต้องทำวีซ่าก่อนนะคะวีซ่าของออสเตรเลียนั้นใช้การยื่นกรอกออนไลน์นะคะเราทำกรอกออนไลน์ในระบบแล้วชำระเงินส่วนหนึ่งแล้วเราก็ต้องไปเก็บไบโอคือไปถ่ายรูปกับเก็บลายนิ้วมือทำที่ศูนย์ของ VSF แถวพระราม 9นะคะค่าใช้จ่ายวีซ่าโดยรวมเนี่ยประมาณ 5,400 บาทต่อคนแล้วก็เขาใช้เวลาพิจารณาวีซ่าค่อนข้างนานนะคะอย่างของเราเนี่ยประมาณ1เดือนนิดๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะต้องเผื่อเวลาการขอวีซ่าเนี่ยให้เอาไว้สักประมาณ2เดือนเป็นอย่างน้อยหรือถึง3เดือนได้ก็ดีแล้วบางคนก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะก่อนที่จะได้วีซ่าแต่เราเนี่ยเห็นแก่ตั๋วเครื่องบินถูกค่ะตอนนั้นเจอโปรบินตรง 22,000 บาทของ Jetstar ก็เลยจองไปก่อนที่จะขอวีซ่าโชคดีนะคะวีซ่าก็อนุมัติได้ไม่มีปัญหาอะไรแค่รอนานให้ตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็ข้อมูลวีซ่าของออสเตรเลียเนี่ยจะไม่มีการประทับในเล่มพาสปอร์ตเราค่ะมันจะเป็นข้อมูลออนไลน์เลยนะอันนี้พอเรามาถึงที่สนามบินแล้วเราก็ไปที่ตู้คีออสไปปริ้นแบ็กแท็กปริ้นบอร์ดดิ้งพาสติดที่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็ไปโหลดที่เคาน์เตอร์นะคะเราไปคองคอร์ดซีกันก่อนนะคะไปลาวช์กันก่อนคราวนี้จะลองใช้บริการ Coral Lounge เป็นครั้งแรกที่นี่เขามีบริการนวดคอบ่าไหล่ด้วยนะคะมาถึงใครอยากใช้สิทธิ์ให้รีบจองไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าคิวอาจจะยาวได้ที่เราจอง Jetstar เนี่ยเขาเป็นสายการบินกึ่ง low cost นะคะเพราะฉะนั้นราคาที่เราจองเนี่ยจะมีอาหาร1มื้อก็คือจะเป็นมื้อเช้าของวันพรุ่งนี้คืนนี้เราก็เลยมาทานมื้อเย็นกันในลาวช์นะคะเราดูรีวิวมาว่าที่นี่อาหารเรื่องชื่อของเขาค่ะก็คือสเตชันส้มตำกับขนมจีนน้ำยาปูเราก็จัดซะเลยค่ะชิมอาหารในตำนานก่อนเลย รสจัดจ้านแบบใต้ ขนมจีนรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องมากนะคะต้องเดินมาหาน้ำซะหน่อยที่นี่เขามีบาร์ค็อกเทลแล้วก็ม็อกเทลให้ด้วยนะคะเอา Orange Sunshine เป็นม็อกเทลค่ะอิ่มอร่อยกับอาหารเย็นเสร็จแล้วก็ผลัดกันเข้าไปใช้บริการนวดค่ะเขาก็จะให้บริการการนวดเนี่ยคนหนึ่งประมาณ15นาทีนะคะเพลิดเพลินอยู่ในเราจนใกล้ถึงเวลาบอร์ดค่ะต้องเผื่อเวลาเดินนานหน่อยเพราะว่าเกตเราอยู่คนละฝั่งคนละวิงเราอยู่ตอนนี้เรา C เราต้องไปเกต E เดี๋ยวจะต้องซื้อน้ำไปซะหน่อยเล็งไปเรื่อยๆน้ำที่นี่ขวดเท่าไหร่40 40ตีกีบกันเล็กน้อย ในป้ายบอก17นาทีเราต้องไปให้พอดีตามเวลาเป๊ะ
คาร์ดิโอรอบดึก E9 ที่เราจะต้องมาเนี่ยอยู่ริมสุดของสนามบินเลยค่ะเขายังไม่ประกาศ Final Call นะคิดว่าได้ยินแค่ว่าเรียกขึ้นเครื่องมาถึงเกตก็โชคดีนะคะยังเห็นคนมุงอยู่ด้านบนยังไม่ลงไปรอที่หน้าเกตเพียบเลยแต่ว่าดูไปดูมาก็งงว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันรู้สึกแปลกๆปรากฏว่าป้ายสีน้ำเงินตรงนี้นะคะเป็นอันที่เขาติดไว้ตั้งแต่เคาน์เตอร์เช็คอินแล้วแต่เราไม่ได้สังเกตว่ามันเป็นกฎที่ผิดปกติอะไรก็คือเราก็นึกว่าเป็นแค่ว่าของเหลวเกิน100 ml เนี่ยจะผ่านเอ็กซเรย์เข้ามาในด้านในตรงเกตไม่ได้ปรากฏว่าของออสเตรเลียนั้นของเหลวที่เกิน100 cc 100 ml ห้ามถือขึ้นเครื่องเลยนะคะสำหรับไฟล์ international ที่จะเข้าสู่ออสเตรเลียเตือนนะคะอย่าท้าทายระบบ น้ำที่นี่ผ่านเอ็กซเรย์มาแล้วไปซื้อน้ำในสนามบินจะมาขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะเหมือนเป็นกฎเฉพาะของออสเตรเลียเลยเขาตั้งป้ายไว้ตอนเช็คอินแต่เราไม่เข้าใจเราก็คิดว่าผ่านเอ็กซเรย์แล้วก็ได้เหมือนปกติก็คือตะกี้ซื้อน้ำมาโดนเทหมดเลยแล้วก็มีการตรวจกระเป๋าอย่างละเอียดก่อนเข้าเกตอีกทีนึงค่ะไฟล์นี้ใช้เครื่องบิน Boeing 737 นะคะที่นั่งเป็นแบบ 333 ดูมาเนี่ยความกว้างที่นั่งกับระยะเล็กรูมเนี่ยมันก็อาจจะสั้นกว่า Full Service หน่อยนะคะแต่ว่าเราก็นั่งได้ไม่ได้ทรมานนะไฟล์นี้จะใช้เวลาบินประมาณเกือบ9ชั่วโมงนะคะเราขึ้นเครื่องมาแล้วก็พยายามนอนเพราะว่ามันเป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มมันก็ดูเป็นเวลาที่เหมาะกับการนอนของเรานั่นแหละเผลอๆแป๊บนึงหลับๆตื่นๆก็เข้ามาในเขตออสเตรเลียแล้วค่ะก่อนเครื่องลงประมาณสัก2ชั่วโมงกว่าๆเขาก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหารเช้าสำหรับใครที่จองอาหารเอาไว้นะคะส่วนใครที่ไม่ได้จองก็สามารถซื้อกับพนักงานบนเครื่องได้เช่นกันค่ะเบคอนแอนด์เอ็กอันใหญ่ใช้ได้อยู่ค่ะอุ่นมาร้อนทีเดียวค่ะอาหารบนเครื่องก็พอทานได้นะคะอาจจะไม่ได้อร่อยเหมือนลงไปทานดีๆบนพื้นดินละสำหรับเราแล้วพออิ่มแล้วเราก็มาเตรียมตัวเขียนใบผ่านเข้าเมืองนะคะของออสเตรเลียยังต้องเขียนกรอกใบ immigration อยู่นะเขาก็จะมีให้กรอกรายละเอียดที่อยู่ในออสเตรเลียจะอยู่กี่วันและที่สำคัญคือเราเอาอะไรที่ต้อง declare เข้ามาหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะหน้าหลังเนี่ยช่องตรงที่มีกากบาท yes หรือ no เนี่ยถ้าสงสัยอะไรเนี่ยให้กา yes ไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปเข้าช่อง declare เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกทีพอเครื่องลงเดินออกจากเครื่องแล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำคือผ่าน immigration ที่นี่จะใช้เป็นตู้คีออสที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวเขาบอกว่าเดินผ่าน duty free ไปก่อนก็ได้มันจะมีคีออสอีกจุดแรกที่เจอคีออสคนจะเยอะค่ะให้เพื่อนๆเดินผ่านไปก่อนนะอย่าลืมนะคะไม่ต้องไปต่อตอนแรกมีคีออสอีกตรงนี้สั้นกว่าเยอะเลยที่คีออสก็คือแค่สแกนพาสปอร์ตแล้วก็ถ่ายรูปเราก็จะได้ทิกเก็ตมาให้เราถือทิกเก็ตไปด้วยนะคะกระบวนการผ่านตม.เร็วมากเปิดกระเป๋าใช้คีออสที่ลุ้นกว่าก็คือการที่ของที่เราเอามาทั้งหมดนะพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวหุงสำเร็จรูปซอสต่างๆเนี่ยจะผ่านเข้าไปได้ไหมแต่ว่าเราก็ศึกษาข้อมูลมาจากในเว็บแล้วนะคะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะได้ล่ะใดๆเพื่อความชัวร์เราก็จะเข้าแพลนจะเข้าช่อง declare อยู่แล้วนะคะออกมาได้แล้วค่ะสรุปก็คือเราเข้าไปในช่อง declare เนาะแล้วก็เขาก็จะสุ่มสัมภาษณ์ก่อนแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็มามีอะไรบ้างถามว่าเอาอะไรมาบ้างมีเนื้อมีหมูมีไก่อะไรไหมค่ะมีถ้าไม่มีเราก็บอกมีซอสมี instant noodle อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าปั๊มให้แล้วก็ผ่านแต่บางคนที่อยู่ในแถวก็จะโดนสุ่มไปตรวจเปิดกระเป๋าตรวจค่ะต่อมาก็มาจัดการเรื่องซิมโทรศัพท์ค่ะสมาชิกในทริปเราเนี่ยมีซื้อซิม2แบบซิมที่ซื้อใน Shopee เป็นซิมธรรมดาเนี่ยเสียบเข้าเครื่องแล้วก็ตั้งค่าอะไรนิดหน่อยสามารถใช้ได้ปกติแต่ส่วนของ eSIM ของเราใส่ activate มานานเกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่สามารถเชื่อมสัญญาณได้ค่ะเราก็เลยตัดสินใจไปซื้อใหม่ที่ Vodafone เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรหาโรงแรมหาบริษัทรถเช่าอะไรเงี้ยนะทางร้านก็เสนอแพ็กเกจมา110 GB นะคะแล้วก็สามารถโทรในออสเตรเลียได้ด้วยเนี่ยราคา$25เท่านั้นก็แพงกว่า eSIM ที่เราซื้อมานิดเดียวเองค่ะมาซื้อที่นี่ก็ง่ายดีเพราะว่ามีขนเซ็ตระบบแล้วก็แน่ใจว่าให้มันใช้งานได้แน่ๆเนาะ
เราก็เลยสามารถโทรหาบริษัทเช่ารถได้แล้วค่ะแล้วเขาถึงจะส่งชัตเทิลมารับเราเนาะประตูทางออกที่เราต้องเดินไปรอรถชัตเทิลบัสเนี่ยก็อยู่ตรงข้างๆ Vodafone เลยนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะในช่องกรุ๊ปชาร์เตอร์ตรงไปเรื่อยๆเนาะจนไปถึง Hotel and Off Airport Buses ทริปนี้เราเลือกใช้บริการ East Coast Car Rental นะคะเป็นบริษัทโลคอลของออสเตรเลียเราจองตรงกับทางบริษัทการติดต่อเลยก็ทำได้ง่ายเขาตอบรวดเร็วนะคะมาถึงบริษัทเขาก็ให้เราทำการเช็คอินโดยขอใบขับขี่นะเขาเน้นใช้ใบขับขี่ไทยที่มีภาษาอังกฤษกำกับใบขับขี่สากลเขาไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ค่ะแต่เราก็เอาติดมาด้วยพอได้รับรถแล้วก็อย่าลืมตรวจสภาพรถโดยรอบนะคะแต่ว่าทุกครั้งเราก็ซื้อเป็นประกันแบบ full coverage เนาะเพื่อความสบายใจนั่นเองค่าเช่าคันนี้4วันรวมประกันแล้วเนี่ย513ออสเตรเลียนดอลลาร์ก็ตกวันละประมาณ 3,000 บาทเท่านั้นเองค่ะใส่ได้นะคะ4ใบ28 นิ้วคันนี้เป็น Toyota RAV4 แล้วเราก็จองเป็นแบบไฮบริดด้วยนะคะจะได้ประหยัดน้ำมันเพราะว่าเราจะรถทริปกันระยะทางไกลพอสมควรเลยล่ะแต่ว่าวันแรกนี่ขอแค่วอร์มอัพนะคะคือขับไปจอดที่โรงแรมในตัวเมืองเมลเบิร์นเท่านั้นรถมี Android Auto นะคะต่อกับมือถือเรียบร้อยเติมน้ำมัน95ตอนนี้เลขไมล์84543เดี๋ยวดูว่าจะขับเป็นกิโลการขับไปที่โรงแรมของเราในเมืองเนี่ยขึ้นทางด่วนง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่าเราเลยตัดสินใจที่จะขึ้นทางด่วนนะคะการขึ้นทางด่วนที่นี่เขาก็จะใช้กล้องจับทะเบียนรถเรานะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเขาจะไปเรียกเก็บค่าทางด่วนกับบริษัทเช่ารถนะคะค่าทางด่วนเนี่ยอันนี้ $7.29 แล้วก็มีค่าธรรมเนียมของบริษัทเช่ารถอีก 1.1 ก็เลยรวมเป็น $8.39 ค่ะโรงแรมที่เราเลือกพักเราก็เลือกโรงแรมที่มันอยู่ในทำเลที่ดีนะคะก็คืออยู่ตรงข้ามกับสถานี Southern Cross เลยถ้าเราไม่ขับรถเช่ามาเนี่ยเราก็มีเส้นทางนั่งสกายบัสมาได้ใกล้กับโรงแรมเลยแล้วก็ที่นี่ก็มีที่จอดรถสำหรับรถเช่าให้เราด้วยYour destination is on the left. Hello, I want to park my car before checking in. ส่วนของการจอดรถนี่เขาก็มีการคิดค่าจอดนะคะอันนี้ก็ศึกษามาแล้วว่ามันไม่แพงเกินไปนะก็คือคืนละ$25และปรากฏว่าวันนี้เรามาถึงโรงแรมเที่ยงกว่าเนี่ยห้องทำเสร็จแล้วนะคะเขาเลยอนุญาตให้เราสามารถเช็คอินเข้าห้องพักก่อนได้เลยตอนแรกเราจองมาเป็นห้อง Queen Bedroom 2 ห้องนะคะแต่ว่าเขาถามว่าเราอยากเปลี่ยนเป็น Family Room ไหมมันจะได้วิวหน้าต่างด้วยวิวเมืองด้วยเราก็เลยเปลี่ยนเป็นห้อง Family Room 1 ห้องแทนนะคะโหใหญ่อยู่นะห้องอันนี้เป็นทวิน2ทวินได้วิวเล็กน้อยวิวเอียงๆของเมืองเมลเบิร์นไม่ใช่เมลเบิร์นนี่เมลเบิร์นล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำอะไรกันนิดหน่อยแล้วออกไปตะลุยเมืองเมลเบิร์นกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนการเดินทางในย่าน CBD ของเมลเบิร์นนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายง่ายมากแถมรถรางที่เขามีเครือข่ายมากมายเนี่ยฟรีด้วยนะคะในเขต CBD ถึงแม้ว่าจุดหมายแรกที่เราจะไปนั่นคือ Queen Victoria Market เนี่ยเราจะสามารถเดินไปถึงได้นะคะแต่ว่าในเมื่อรถรางฟรีเราก็ต้องไปทดลองระบบซะหน่อยแต่เขาบอกว่าที่นี่กาแฟเด็ดมากใช่มีคนบอกต้องมากิน มันจะมีร้านดัง2จริงๆไวน์ก็ดังแต่ว่าไม่มีใครกินเป็นเพื่อนพี่โอด้วยไม่มีใครช่วยตลาดควีนวิกแห่งนี้เนี่ยเปิดมาเกือบ150 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เมืองเมลเบิร์นใครมาเมลเบิร์นก็ควรจะต้องแวะมาตลาดควีนวิกสักครั้งหนึ่งนี่แหละ
วันนี้เราก็ปักหมุดร้านน่ากินของที่นี่ไว้เพียบเลยนะคะลองไปดูซิว่าเราจะได้กินอะไรบ้างร้านแรกร้านนี้ชื่ออเมริกันโดนัทแต่จริงๆแล้วจุดกำเนิดของเขาเดิมเคยชื่อเยอรมันโดนัทมาก่อนค่ะเพราะว่าเขาเอาสูตรมาจากโดนัทของเยอรมันที่มันไม่มีรูตรงกลางร้านนี้เนี่ยเขาอยู่คู่กับตลาดมา75 ปีด้วยกันแล้วนะคะใครมาก็เลยต้องมากินคิวเขาก็เลยยาวมากเราก็เลยแบ่งทีมหนึ่งรอซื้อโดนัทอีกทีมไปรอร้านต่อไปค่ะเพื่อนๆสามารถหาตำแหน่งร้านเหล่านี้ได้จากใน Google Map เลยนะคะแล้วก็ถ้าเดินเห็นคนถือชามหอยแมงภู่มาเนี่ยรับรองว่าใกล้ร้านนี้แล้วแน่นอนเราสั่งเป็น natural steam natural นะคะ15 เหรียญแล้วก็ steam white wine with cream 18 เหรียญจริงมีพวก red wine tomato sauce coconut chili อะไรด้วยนะคะแบบย่างก็มีแต่ว่าคนกินเป็นแบบนึ่งซะส่วนมากหลังจากสั่งหอยเสร็จรอหอยนึ่งอยู่โดนัทก็มาพอดีค่ะดีมากมาเราได้เป็นโรคติดทิชชู่ ไส้ราสเบอร์รี่ พบเนี่ยจะมาเดินตลาดหอมาชิมอุ่นๆเป็นไง เติมน้ำตาลถ้ามีกาแฟด้วยเนี่ย เนาะ หรือจะไปซื้อกาแฟก่อน ซื้อกาแฟจะรอไหมใช่แล้วค่ะตามแผนจะครบสูตรต้องไปซื้อกาแฟมากินกับโดนัทใครๆก็บอกว่ากาแฟของเมลเบิร์นนั้นดีมากๆนะคะแล้วร้านที่เราเลือกก็เป็นร้านดังเป็น specialty coffee ด้วยนะเขามี3 สาขาเลยนะคะในตลาดควีนวิกเนี่ยปกติเราก็ไม่ใช่คนที่มีความรู้เรื่องกาแฟอะไรเยอะนะคะแต่ว่ามาที่นี่ก็ต้องพยายามเรียนรู้วัฒนธรรมกาแฟเขาไว้หน่อยกาแฟดำเรียกลองแบล็คแล้วก็ถ้ากาแฟใส่นมจะมีแบบทั้งลาเต้แล้วก็แฟลตไวท์แต่แฟลตไวท์จะเป็นแฟลตไวท์เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เป็นอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วนี้พี่ปุ๊กเป็นลาเต้ถ้าแบบเย็นจะมีใส่นมมีแค่ลาเต้ใช่ไหมหรือเปล่าใช่ถ้าแบบร้อนจะมีโอเข้มเนอะไม่ให้ลองแบ่งนะอันนี้คือลาเต้ไม่กินที่ปากเนี่ยโดนัทต้องมาพร้อมกาแฟวันนี้กินหวานก่อนกินข้าวไม่ผิดบาปอะไรนะคะเดี๋ยวไปชิมหอยแมงภู่ของรัฐวิกตอเรียกันดีกว่าเป็นไวท์ไวน์ครีมซอสนี่ค่ะเอาไว้ไวน์ครีมซอสนี่มันซะหน่อยใช่ไหมคะขนมปังน่าจะจิ้มเพราะว่ามันกระด้างโอ้ร้อนไหมนะแหวบเค็มเหมือนได้กลิ่นทะเลสำหรับเราแล้วถ้ายังไงมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาซะหน่อยมันก็จะฟินกว่านะคะอันนี้หอยเขาก็สดอร่อยแน่นอนแหละพอมาบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่พกมาก็เลิศเลยเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกโซนของตลาดที่เป็นอาคารปิดเนี่ยค่ะจะไปตามหาร้านชีสชื่อดังร้านนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือเขาจะขายชีสและผลิตภัณฑ์ที่เป็นของทำในออสเตรเลียเท่านั้นและในแต่ละฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เด่นเฉพาะของแต่ละฤดูที่เรามาฤดูหนาวเนี่ยมันเป็นฤดูทรัฟเฟิลค่ะทุกคนเราก็ได้ทรัฟเฟิลอยู่นะคะไปชิมขนมปังราคาแพงที่สุดในทริปน่าจะนี่อุ๊ยอ้าวทำไมพี่โอได้ยืดนี่ต้องแบบนี้ตรงนี้มันยังร้อนอยู่ลองเลยค่ะทำไหมคะชีสชั้นดีมาบวกกับทรัฟเฟิลมันก็เลยราคาแบบเลอค่านิดนึงนะคะกลิ่นทรัฟเฟิลมันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่ว่าดูมือเด็กเป็นเฉพาะฤดูกาลด้วยนะคะทุกคนมีเฉพาะหน้าหนาวเพราะงั้นเราก็ไม่ใช่เคยกินทรัฟเฟิลที่แบบสไลด์มาเป็นแผ่นซะขนาดนี้นะคะก็เลยไม่รู้ว่าอย่างนี้เรียกว่าแบบทรัฟเฟิลเขาดีมากขนาดไหนถ้าใครเป็นสายทรัฟเฟิลลองมาชิมแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะอิ่มท้องจากตลาดควีนวิกตอเรียกันแล้วเดี๋ยวเดินทางไปเที่ยวสถานที่ต่อไปกันค่ะ
และเราก็ยังอยู่ในเขตฟรีแทรมโซนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ enjoy การนั่งรถแทรมต่อหรือว่าใครอยากจะเดินเที่ยวเมืองก็ได้เหมือนกันนะคะสาย195759นะคะนั่งกี่ป้ายนะควีนวิกไปที่เมลเบิร์นเซ็นทรัลสเตชัน1 ป้าย 1 ป้ายเท่านั้นลงที่เมลเบิร์นเซ็นทรัลสเตชันแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีกหน่อยหนึ่งโอ้เบเกอรี่ร้านนี้คิวดังจังซูเฟ่แพนเค้กซาวโดเอ็กทาร์ตคิวยาวมากค่ะเราไปลองกดดูรีวิวแพนเค้กของเขาเป็นแบบนุ่มฟูดูน่ากินทีเดียวค่ะใครอยากลองก็ไปได้นะร้านนี้ดูดังมากๆเลยเราต้องมุ่งมั่นไปยังที่หมายของเราต่อไปนะคะนั่นคือห้องสมุดประจำรัฐวิกตอเรียค่ะห้องสมุดแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 1856 ซึ่งเป็นยุคสมัยที่ความรู้นั้นยังเป็นแค่เรื่องของคนรวยที่จะเข้าถึงได้ค่ะแต่ว่าคอนเซปต์ของที่นี่นั้นเปิดเป็น Public Library เป็นห้องสมุดสาธารณะแห่งแรกๆของโลกแล้วแค่อยากให้คนที่เข้ามานั้นมีเพียงมือที่สะอาดก็คือเป็นคนที่ดูสะอาดสะอ้านไม่ทำหนังสือเสียเท่านั้นก็สามารถเข้าถึงได้และส่วนที่มีคนมาเยี่ยมเยียนมาถ่ายรูปเยอะที่สุดของห้องสมุดนี้นะคะก็คือ La Trobe Reading Room ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นครอบด้วยโดมคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดยักษ์รูปแปดเหลี่ยมอยู่ด้านบนนะคะเราจะมองห้องนี้ให้สวยเนี่ยจะต้องขึ้นไปมองจากชั้นบนหน่อยค่ะออกจากห้องสมุดเราก็กลับไปที่โรงแรมแป๊บนึงค่ะไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไปปลดสัมภาระที่ไม่จำเป็นออกเดี๋ยวเย็นนี้เรามีนัดกับทัวร์สุดพิเศษค่ะเพราะมันไม่เคยทำแบบนี้ที่ไหนมาก่อนนอกจากจะเอาสัมภาระไม่จำเป็นออกก่อนลงเรือแล้วก็จะต้องแต่งตัวกันหนาวกันฝนกันนิดนึงนะคะตรงนี้คือทาวน์ฮอลล์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปที่โบสถ์ทางโบสถ์นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปริมแม่น้ำแล้วเรายังเดินผ่านอาคารสวยๆที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเมลเบิร์นนะคะอันนี้คือ Flinders Street Station เป็นสถานีรถไฟเก่าแก่ที่สุดของเมืองเมลเบิร์นค่ะนั่นไงเรือเราอยู่นู่นกิจกรรมเราเห็นแล้วไกลๆนู่นเห็นเรือละกิจกรรมนี้ทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมามากๆเลยนะคะเพราะว่าปกติเราก็จะได้แค่มองแม่น้ำจากบนสะพานหรือว่าเดินเล่นริมแม่น้ำแต่ตอนนี้เราจะได้เข้าไปสัมผัสใกล้ชิดกับแม่น้ำยาร่ามากๆแล้วก็ยังได้มองเมลเบิร์นจากมุมใหม่ค่ะเจอเขาแล้วก็รายงานตัวนิดหน่อยบอกว่าเดี๋ยวให้มาตอน 5:15 ตรงนะคะวันนี้ท้องฟ้ากำลังดีเลยนั่งชิลเล่นริมแม่น้ำแป๊บนึงแล้วก็พอถึงเวลาเขาก็เรียกเราไปแต่งตัวใส่ชูชีพกันแล้วค่ะหลังจากใส่ชูชีพแล้วเขาก็ให้เรามาลองนะคะว่าระยะขาเราเหมาะกับยังไงมุมนี้ก็สวยตื่นเต้นนิดหน่อยตื่นเต้นนิดหน่อยผู้นำทัวร์ของเราวันนี้ก็คือคุณมาร์คกับลอรี่นะคะน่าจะเป็นสามีภรรยากันแล้วก็เป็น2คนที่ดูแลกิจการวอเตอร์ไบค์ของเมลเบิร์นเนี่ยทั้งหมดเลยมาร์คกับลอรี่เขาก็จะดูแลเรานะคะตั้งแต่เตรียมเรือพาเราลงน้ำพาเที่ยวแล้วก็บรรยายสถานที่ต่างๆให้เราฟังไปด้วยแล้วก็รวมทั้งถ่ายรูปให้เราด้วยค่ะใครอยากรู้รายละเอียดของทัวร์วอเตอร์ไบค์เนี่ยสามารถดูในเว็บไซต์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะแล้วเขาก็มีเรือให้เลือกทั้งแบบยืนปั่นนั่งปั่นคนเดียวแล้วก็แบบเราที่เป็นปั่นเป็นคู่นะคะรู้สึกว่าอุ่นใจกว่าแหละพอได้ปั่นเป็นคู่แล้วเวลาที่เราจะลงมาปั่นก็จะมีทั้งกลางวันแล้วก็แบบทไวไลท์แบบนี้นะคะซึ่งเราคิดว่าเราเลือกถูกแล้วล่ะเมืองเมลเบิร์นยามค่ำคืนนี่เราว่าสวยงามมากๆเลยนะคะสกายไลท์ของเขา
และใครที่อยากมาแต่กลัวว่าไม่มีทักษะอยากบอกว่าไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเท่าไหร่เลยค่ะเพื่อนเราขี่จักรยานไม่เป็นก็มาขี่จักรยานน้ำได้นะส่วนที่ยากที่สุดของการขี่แล้วว่าน่าจะเป็นตรงนี้ค่ะที่เราต้องไปหยุดดูโชว์ไฟที่หน้าคราวคาสิโนการบังคับเรือให้ลอยอยู่นิ่งๆเนี่ยลำบากที่สุดพอดูโชว์ตรงนี้จบก็ถึงเวลาต้องขี่จักรยานน้ำกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเราแล้วค่ะเวลา1ชั่วโมงที่อยู่บนจักรยานน้ำแล้วก็ระยะทางประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรเนี่ยเป็นเวลาที่ประทับใจมากๆนะคะจะมีสักกี่โอกาสกี่เมืองในโลกกันที่เราจะสามารถลงไปขี่จักรยานน้ำในแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองได้อะคือแม่น้ำที่นี่ก็ไม่พลุกพล่านนะคะมีเรือเล็กเรือไฟฟ้าเรืออะไรบ้างแต่ว่าโดยมากก็คือคลื่นลมสงบเราก็เลยสามารถปั่นจักรยานน้ำได้อย่างสนุกสนานเนาะมูดแอดซิล เป็นไงบ้างคะขึ้นมาจากเรือดีใจมากที่ได้มาแรกๆกวนหิวเลยพร้อมไปกินแล้วตอนแรกยังอิ่มโทสต์กันอยู่เลยตอนนี้แบบพร้อมอูด้งแอนเจลโต้ถามเมลเบิร์นเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมหลากหลายนะคะอาหารก็มีทุกเชื้อชาติที่เรานึกออกเลยเกาหลีญี่ปุ่นจีนไทยแล้วก็ฝรั่งแต่ว่าวันนี้เราขอมาเลือกอูด้งร้อนๆสักชามแล้วกันชิกิลงรถแทรมมาก็เจอร้านเลยนะถึงแม้ร้านจะดูเล็กแต่ว่าคะแนนรีวิว Google ไม่ธรรมดานะคะ 4.6 เลยนะบรรยากาศร้านก็ดูญี่ปุ่นแท้เลยนะค่ะแต่ว่าถ้ามีตู้กดสั่งอาหารเนี่ยจะใช่เลยโทฟุ 13.8 ของเราบีฟเอ็ม 13.8 เหมือนกันถัดจากอาหารจานหลักก็จะเป็นบาร์ของทอดให้เราหยิบนะคะอย่างไก่คาราเกะนี่ $2.8 นะคะเขามีแป้งแล้วก็มีหัวหอมแล้วก็มีสาหร่ายให้ไม่อั้นนะคะก็มีพวกซอสนี่พริกนั่นไงใส่พริกสักหน่อยอุ้ยชาวไทยโว้ใส่เยอะไปไหมไม่รู้ไม่น่าจะปะเยอะไปเราเป็นชาวเอเชียไหมเนี่ยใช้ช้อนส้อม ไม่ยอมเอาตะเกียบไม่ใช่ชาวเอเชียแท้ชิมซุปก่อนซุปดีมากซุปนัวมากค่ะร้านนี้ทุกคนลงมติว่าผ่านนะคะกินเกลี้ยงกันหมดเลยหรือว่าเป็นผลพวงจากการไปขี่จักรยานน้ำมาก่อนก็ไม่รู้นะแค่อูด้งก็ยังไม่พอค่ะต้องไปปิดท้ายค่ำคืนด้วยของหวานกันสักนิดนึงอันนี้เป็นร้านเจลาโต้ที่อันดับ2ที่ ChatGPT แนะนำถาม ChatGPT ว่ามีร้านอะไรแนะนำเขาบอกว่าอันดับ1ก็พิดาพิปโปอันดับ2ก็พิคโคลิน่าเจลาเทเรียที่ต้องไปให้ AI ช่วยเลือกร้านเนี่ยก็เพราะว่าร้านเจลาโต้เขามีเยอะมากแล้วคะแนนรีวิวก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะจนเขาเลือกมาให้ได้2อันดับเนี่ยเราสั่งเป็น2รสชาตินะคะในโคนพิสตาชิโอกับดาร์กช็อก 9.5 เจลาโต้ที่นี่ราคาก็ใกล้เคียงกันนะคะหลายๆร้านราคาลูกหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทแต่เขาก็ให้ปริมาณเหมาะสมกับราคาอยู่ค่ะดาร์กช็อกจะนมไม่ค่อยเยอะนะคะว่าอาจารย์ต้องเป็นพิสตาชิโอมันกว่านัวกว่าเดี๋ยวเราเดินกลับไปขึ้นรถรางกลับโรงแรมแล้วค่ะหมด1วันอันยาวนานในเมลเบิร์นวันนี้ขาแข็งแรงมากตั้งแต่วิ่งที่สุวรรณภูมิเมื่อคืนแล้วก็มาปั่นจักรยานน้ำอีกสัก3 กิโลได้แล้วว่าแล้วก็เดินอีกเยอะเลยล่ะมาที่แทรมสถานีเมลเบิร์นเซ็นทรัลสเตชันนะคะ
สาย 30 นั่งไป2 ป้ายไป Spencer Street มาแถวโรงแรมแล้วแรงยังไม่หมดค่ะ ขอไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตกันสักเล็กน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มขับรถโรดทริปนะคะ ก็ไปเตรียมเสบียงเตรียมน้ำดื่มกันหน่อย แต่ปรากฏว่าที่มาประทับใจก็คือสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้เป็นหน้าหนาวสตรอเบอรี่ของที่นี่เขาก็สดหวานกรอบอร่อยเลยล่ะ คืนนี้เราก็กลับไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าเราจะเริ่มออกเดินทางรถทริปจริงๆแล้วค่ะ ขับออกนอกเมืองไปฝั่งตะวันออกของเมืองเมลเบิร์นกันก่อน เราขอนิยามให้วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันสัตว์โลกน่ารักนะคะ เพราะว่าเราจะได้สัมผัสกับสัตว์น้อยใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของออสเตรเลียหลายชนิดมากๆ แล้วไฮไลท์ตอนเย็นนะคะ เราจะไปเฝ้ารอน้องเพนกวินตัวเล็กเขากลับจากทะเลที่ไปหากินแล้วก็กลับมายังบ้านของเขาไปสัมผัสเขาแบบใกล้ชิดในธรรมชาติเลยนะ ตามมาชมกันอาทิตย์หน้านะคะใครรักสัตว์ต้องติดใจแน่ๆถ้าไม่อยากพลาดนะคะอย่าลืมกด subscribe ช่อง JP on the go ไว้ด้วยและถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆของ JP อยากสนับสนุนกันช่วยกดลิงก์ซื้อของไปยัง Shopee Lazada ผ่านทางช่อง JP นะคะแล้วเพื่อนๆเข้าไปซื้ออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆอยากได้เลยเราขอแสดงความขอบคุณไว้ล่วงหน้าแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ